ค่ะหลังจากที่มันกรอบมาแล้วนะคะเราจะเริ่มทำการตัดกันนะคะเห็นไหมกรอบแบบกรอบจริงๆนะคะวิธีนี้นะคะสวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆมาอีกแล้วค่ะขนมคีโตนะคะก็เมนูบราวนี่กรอบนะคะรสกาแฟคีโตค่ะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเราไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะตอกไข่ลงในชามผสมก่อนตีไข่ให้แตกนะจ๊ะตีหลังจากนั้นใส่น้ำตาลหล่อหั่งกล้วยลงไปค่ะและตีน้ำตาลหล่อหั่งกล้วยจนละลายหมดค่ะหลังจากนั้นใส่แป้งอัลมอนด์ลงไปนะคะค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นใส่กาแฟลงไปนะคะคนให้เข้ากันค่ะคนตามด้วยผงโกโก้ค่ะคนให้เข้ากันค่ะและใส่เกลืออีกนิดนึงนะคะคนและใส่เนยละลายที่เราละลายไว้แล้วนะคะคนลงไปค่ะคนจนเป็นเท็กเจอร์ประมาณนี้ค่ะนำไปอบกันเลยค่ะนี่ค่ะเราก็เทไว้เรียบร้อยแล้วนะคะค่อยๆราดลงไปนะคะเกลี่ยให้บางที่สุดนะคะเพื่อที่จะใช้เวลาอบให้น้อยที่สุดเลยนะคะเกลี่ยหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้อัลมอนด์สไลด์โรยด้านบนจ้านำเข้าอบค่ะค่ะหลังจากที่มันกรอบมาแล้วนะคะเราจะเริ่มทำการตัดกันนะคะเห็นไหมกรอบแบบกรอบจริงๆนะคะวิธีนี้นะคะใช้ได้นะคะถ้าเกิดว่าไม่กรอบเพื่อนๆก็เอาเข้าตู้อบนะคะที่100 องศาเรื่อยๆนะวิธีนี้จะกรอบมากๆเลยนะคะก็เหมาะสำหรับคนที่นะคะต้องการปรับกรอบแต่ถ้าเกิดไม่กรอบไม่อยากกรอบมากๆนะคะก็ไม่จำเป็นต้องเข้าที่100 องศานะคะเดี๋ยวเราจะตัดกันเรื่อยๆนะคะบอกเลยกรอบจริงๆนะคะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรมอคค่าที่น่ากินมากๆนะคะนี่นะคะกรอบแบบกรอบนั่นเลยได้กินเลยนี่เห็นไหมนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะเป็นไงมั่งคะสำหรับบราวนี่แคคเกอร์นะคะคีโตนะคะรสกาแฟแบบง่ายๆลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้ทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยนะจ๊ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างว่าทำขนมอะไรอร่อยมั่งจากสูตรที่เราลงไว้ค่ะ